ตื่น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 เอาละครับก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับพวกสี่คู่วันนี้เราจะมาเล่นเกมนิวโกโก้กันความแหลกกำลังจะมาเยือนออกก่อนต้องออกแล้วก็เข้ามามันชอบออกแล้วก็ต้องมันต้องออกแล้วก็ต้องเข้ามาบ่อยมากเลยวันนี้เรามาคนเดียวฮะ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 เฮ้ยหน้าจอดับโอเคขออภัยเมื่อกี้ผมหน้าจอดับมาอะไรวะโอ้ยมันยากมีโกโก้เนี่ยมาแล้วตำรวจจะมาตื่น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 เสียงมันไม่มีวะไม่เจอแล้วของนู้นตัวหนึ่งเอาปลาซ่าไปกินนี่ไม่ตายอีกดนตรีหายแล้วนี่ดนตรีหายดนตรีไม่มีดนตรีหายของหมดน้องฉันไม่ได้ทำอะไรตื่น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 มันไม่มีเสียงดนตรีอ่ะยังไงใช่ไหมล่ะโอ้ยมึนปวดหัวตายลดเสียงดีกว่าไม่ต้องเข้ามาถ้าได้ยินเสียงซื้อก็ต้องขออภัย
รู้จักได้นมแล้วมาแล้วเห็นเพิ่มผู้รู้ทุกอย่างโอเคเพื่อนค่ะเรียบร้อยบ้านตายเรียบร้อยจบฮึดนมฮึดชอบฮึดเพื่อนเราไปเพื่อนมาอยู่ข้างล่างพาซ่าไปกินก่อนอ๋อรถติดมันไม่มีจะได้แล้วเชียวเฮ้ยเห็นอะไรวะใส่นมแล้วเพื่อนอ๋อจบตายไปแล้วโอเคนี่แล้วก็ดีฟหลบดีฟที่โหลได้แล้วเนี่ยมาแล้วจ้าตอนนี้ผมก็มีฮีโร่ทุกตัวแล้วเหลือแค่ปืนยังไม่มีครบปืนส่วนใหญ่ก็จะมีแต่ปืนช็อตกันแล้วก็ช็อตกันแล้วใครว่าไม่มีชื่อหน้าชื่อโนเนมส่วนใหญ่คนไทยจะไม่เล่นแต่จะไปอยู่นะมันแรงจังวะรู้แล้วเดี๋ยวผมจะปีนไปตรงต้นไม้ให้ดูเดี๋ยวจะมาดูเทคนิคการปีนเนี่ย
ใช่ไหมเวลาสกิลเราสกิลมาเอาไม่ได้เหรอเขาไม่ให้เพื่อนทำต่อเพื่อนมาเลยนี่แบบไงล่ะคิวรัวๆเลยโอ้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 ยแล้วก็โดนคนอื่นแค่เนี่ยล่ะเมื่อแต่ยิงเราคิว8แล้วว่ะคิว8แล้วว่ะมาแล้วว่ามาแล้วความฮึดกำลังมาก็วิธีนั้นก็สามารถใช้ได้เนาะแค่ถ่ายแล้วยัง กินน้ำป่ะกินน้ำก็กินเนี่ย แต่แบบโบใหญ่นะแบบหนึ่งนะเดี๋ยวไปไม่ได้เล่นเดี๋ยวไปหนักกูไปไม่ได้เล่นเดี๋ยวเราดูข้าวโอเคเขาเฟกช่วยถือหน่อยได้ไหมแคทเกมอยู่อันนี้ตัวก้อยผมแนะนำเลยแนะนำให้พูดคำหยาบด้วยเหรอใช่ให้ต้องขอโทษตัวก้อยผมแนะนำเลยให้ทุกคนที่ชอบแบบสายเกลียนมาเล่นตัวนี้คือมันสามารถปั๊มอยู่บนมันสามารถอยู่บนต้นไม้อยู่บนขวดนมไอ้นี่ได้ทุกอย่างแล้วก็วาร์ปได้ถือว่าเป็นตัวของคนที่เกลียดสวัสดีครับใครปั๊มอยู่วะตัวอะไรตายแล้วเต่านี่พามาอยู่นี่แล้วเฮ้ยอย่าแล้วมันต้องเห็นก็ถือว่าเกรียนได้แต่ส่วนใหญ่คนเขาก็ใจเย็นซึ่งผมเคยทำอยู่ซึ่งตอนนั้นผมไม่ได้แคปเนาะตอนนี้จบแล้วก็จะมาจบคลิปกันนะแล้วก็ครับสวัสดีครับตอนนี้กำลังไปโรงเรียน
นี่ทางอะไรนะคะตอนนี้ก็กำลังไปโรงเรียนซึ่งก็มาแคสเกมกำลังเข้าถนนตอนนี้ก็คลิปนี้ผมก็ขอจากลากันเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดไปได้กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยอย่ามาซื้อปืนใหม่กันแล้วก็อย่าซื้อตัวก็ด้วยนะครับหมายถึงว่าไม่มีปืนใหม่2004จะเก็บไม่ได้บาเร็วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย